มีคนถามเราเข้ามาเยอะนะว่าเราถ่ายวิดีโอยังไงในวิดีโอนี้เราก็เลยจะมาแชร์วิธีการตั้งค่าในการถ่ายวิดีโอของเราให้ทุกคนได้รู้กันสวัสดีจ้ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pakaprish วันนี้อยู่ด้วยกันกับผมโบ๊ทอีกครั้งนะครับในวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาแชร์วิธีการตั้งค่าวิดีโอของเราว่าถ่ายยังไงให้มันซินิมาติกความละเอียดของวิดีโอที่เราใช้ก็คือ 1080p หรือว่า Full HD นั่นแหละเฟรมเรทที่เราใช้ก็คือ25หรือ24เฟรมต่อวินาทีขึ้นอยู่กับว่าประเทศที่เราไปถ่ายเนี่ยมันเป็นระบบ PAL หรือระบบ NTSC อย่างเช่นประเทศไทยของเราที่เป็นระบบ PAL เนี่ยเราก็จะถ่ายที่25เฟรมต่อวินาทีแต่ก็มีบ้างเหมือนกันที่เราจะใช้50เฟรมหรือ60เฟรมต่อวินาทีขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาฟุตเทจนั้นไปทำเป็น slow motion หรือเปล่าแต่ถ้าเราไม่มีเหตุผลมากพอที่เราจะเอาไปทำเป็น slow motion เนี่ยเราก็จะถ่ายที่25เฟรมหรือ24เฟรมต่อวินาทีเสมอPicture Profile ที่ใช้ก็คือ C-Log เพราะว่ามันให้ Dynamic Range ที่เยอะมากแล้วมันก็สามารถเอาไปทำ Color Grading ได้ดีด้วยแต่ถ้าวันไหนเราขี้เกียจเราก็จะใช้ Picture Profile แบบ Neutral ไปเลยปกติเลนส์ที่เราใช้ก็คือเลนส์24-105 f4 ทางยาวโฟกัสที่เราใช้ถ่ายส่วนมากเลยนะประมาณสัก 90% เนี่ยจะอยู่ที่50มิลลิเมตรเพราะว่ามันให้ Field of View หรือว่าองศาในการรับภาพที่มันเหมือนตาคนมองเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างเป็นธรรมชาติดีแต่ถ้าเราต้องการถ่ายฉากที่มันกว้างๆหรือไวๆเนี่ยเราก็จะใช้ทางยาวโฟกัสประมาณ24หรือ35แล้วก็ถ้าเราอยากจะถ่ายอะไรที่มันเป็นดีเทลหรือว่าเจาะรายละเอียดเนี่ยเราก็จะใช้ทางยาวโฟกัสประมาณ85หรือว่า105มิลลิเมตรไวท์บาลานซ์ที่เราใช้จะเป็นแมนนวลเสมอเพราะว่าถ้าเราตั้งไวท์บาลานซ์เป็นออโต้เนี่ยมันจะสีเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดเวลาแล้วมันจะทำให้วิดีโอของเราเนี่ยมันแก้สียากเพราะฉะนั้นก็ตั้งแมนนวลไวท์บาลานซ์ดีที่สุดปกติแล้วเราก็จะเปิดระบบกันสั่นในตัวเลนส์แล้วก็ตัวกล้องไว้เสมอแต่ถ้าเราลองถ่ายด้วยการเปิดระบบกันสั่นแล้วบางทีฟุตเทจที่เราได้ออกมาเนี่ยมันจะมีการกระตุกนิดๆหน่อยๆเราก็จะปิดระบบกันสั่นแล้วก็ถ่ายใหม่โดยที่ไม่เปิดระบบกันสั่นเลยรูรับแสงที่เราใช้ปกติเราจะถ่ายที่ f4 แต่ถ้าเราต้องการความชัดลึกให้มันมากขึ้นเนี่ยเราก็จะปรับ f ให้มันมากขึ้นแต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่เกิน f11 หรือ f16 ส่วนมากเราจะใช้ ISO ที่400เพราะว่ามันคือ ISO ที่ต่ำสุดในการถ่าย C-Log แต่ถ้าช่วงไหนที่มันแสงน้อยมากๆเราก็จะดัน ISO ขึ้นไปเยอะที่สุดเท่าที่รู้สึกว่ามันไม่มี noiseความเร็วชัตเตอร์ที่เราใช้ปกติเราจะใช้เป็น2เท่าของเฟรมเรทเสมอเพราะว่าการใช้สปีดชัตเตอร์ที่เป็น2เท่าของเฟรมเรทเนี่ยมันจะทำให้เราได้ motion blur ที่เป็นธรรมชาติที่สุดถ้าเราถ่ายที่24หรือ25เฟรมต่อวินาทีเนี่ยเราจะใช้ความเร็วชัตเตอร์ที่1/50วินาทีถ้าเราถ่ายที่50หรือ60เฟรมต่อวินาทีเราก็จะใช้ความเร็วชัตเตอร์ที่1/100หรือ1/120วินาทีเราเชื่อว่าหลายๆคนถ้าลองเอาการตั้งค่ากล้องของเราไปใช้ตอนนี้ในที่ที่มันแดดจ้าๆเนี่ยภาพมันจะต้องสว่างมากๆเลยเพราะฉะนั้นเราแนะนำให้ใช้ variable ND filter ซึ่งมันทำหน้าที่เหมือนแว่นกันแดดให้กล้องของเราเพื่อลดปริมาณแสงเข้าไปในกล้องถ้าใครที่ถ่ายทั้งภาพและวิดีโอไปพร้อมๆกันและรู้สึกว่าไม่อยากใช้ ND filter ตอนถ่ายรูปเนี่ยเราแนะนำให้ใช้ rapid filter system หรือที่เราเรียกมันว่าแงบๆตอนที่ถ่ายวิดีโอก็ใช้ ND ส่วนตอนที่ถ่ายรูปก็เอา ND ออกเราคิดว่าการตั้งค่าของเราเนี่ยมันเวิร์กกับเราเพราะว่าเราลองใช้มาในช่วงเวลาหลายเดือนที่ผ่านมาแต่ว่ามันอาจจะไม่เวิร์กกับหลายๆคนก็ได้เพราะว่า workflow ในการทำงานของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ลองเอาไปใช้แล้วก็ปรับให้มันเป็นตามสไตล์ของตัวเองดูว่ามันเข้ากับแบบไหนและนี่ก็คือการตั้งค่าในการถ่ายวิดีโอของเราถ้าเกิดว่าใครมีคำถามก็สามารถพิมพ์มาในคอมเมนต์ได้นะสำหรับวิดีโอนี้จบแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะจ๊ะ